วันนี้มาทำแครกเกอร์หนึบจะกินเล่นหรือกินคู่กับกาแฟก็เข้ากันวันนี้จะใช้เป็นเนยจืดหรือใครมีเนยเค็มก็สามารถใช้ได้แต่ไม่ต้องเติมเกลือเพิ่มมาผสมกับน้ำตาลไอซิ่งตีให้เข้ากันจากนั้นใส่เกลือกลิ่นวานิลาไข่ไก่แป้งสาลีตีให้ทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันก็จะออกมาประมาณนี้นำมาใส่ถุงบีบถ้าใครไม่มีก็ใช้ถุงแกงได้เหมือนกันจากนั้นบีบลงบนแครกเกอร์นำไปเข้าหม้อทอด160องศา4นาทีเท่านี้เราก็จะได้แครกเกอร์หนึบจากนั้นก็นำไปป้อนแฟนของคุณได้เลยรับรองอร่อยแน่นอน